เอ็มยอมพลีชีพเพื่อพ่อขุดภาพเก่าก่อนโมบอกรักหม่ำเอ็มยอมพลีชีพเพื่อพ่อขุดภาพเก่าก่อนโมบอกรักหม่ำวันพ่อทั้งทีงานนี้เอ็มบุษราคำลูกสาวสุดที่รักของตลกชื่อดังหม่ำจกแม็กขุดภาพเก่าที่เป็นภาพประทับใจของสองพ่อลูกพร้อมโชว์หน้าออริจินอลก่อนทำศัลยกรรมทั้งนี้ยังเขียนแคปชั่นสาเหตุว่าสุขสันต์วันพ่อนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไมดุงแมปแดดดี้เลือกรูปที่คิดว่าพ่อหน้าบานที่สุดในชีวิตเพราะคิดว่าวันที่เราประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษาเหมือนที่พ่อหวังไว้คงเป็นวันที่พ่อภาคภูมิใจที่สุดแต่ในความเป็นจริงแล้วพ่อภูมิใจที่เอ็มเกิดมาเป็นลูกของพ่อนี่คือสิ่งที่พ่อบอกเอ็มเสมอเวลาเอ็มถามว่าภูมิใจในตัวเอ็มบ้างไหมเวลาเราทำอะไรได้ดีก็อยากได้ยินให้ชื่นใจแต่พ่อตอบกลับแบบนี้ก็จุกแร้คำนี้มันเหมารวมทุกอย่างในชีวิตคือภูมิใจทุกอย่างที่เป็นลูกถึงแม้การเวลาจะเปลี่ยนไปอะไรจะเปลี่ยนแปลงแต่ความภูมิใจที่มีลูกมาเป็นลูกยังไงไม่เคยเสื่อมคลายภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อขอให้พ่อรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงวิ่งเล่นกับหลานยันหลานแต่งงานไปเลยในชีวิตผู้หญิงอย่างเรารักผู้ชายได้อยู่ไม่กี่คนหนึ่งในนั้นก็คือพ่อและอันดับหนึ่งตลอดกาลก็คือพ่อเช่นกันดอกจันดอกจันหน้าออริจินัลเอาให้มาดามดูมาดามจำหน้าได้ด้วยอ่ะ 5,555 ดอกจันดอกจันดอกจันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอเลิฟมีดูแมปแดดดี้